ดูมาดูนะครับคราวนี้ในตัวนะครับเราจะควรจะลองทำเนี่ยลองทำตามไปเลยนะครับก็คือเริ่มต้นเราก็ทำอะไรครับก็คือพิวใช่ไหมfrom Pulo นะครับ import image นะครับแล้วก็ตรงนี้เรามี import นะครับ IO นะครับเข้ามาเป็นพวก read file พวกนี้นะครับคราวนี้สิ่งที่เราจะทำก็คือเราอัปโหลดใช่ไหมนะครับเรามีตัวแปรชื่ออัปโหลดไฟล์นะครับเท่ากับ streamlit dot file นะครับอัปโหลดเดอร์นะครับ shoot ไฟล์ตัวนี้ก่อนตัวนี้เราทำ3 บรรทัดนี้นะมันจะได้อะไรนะครับเราก็จะได้เอาเวทีรันเนาะนะครับจะได้ตัวนี้ขึ้นมาเห็นไหมนี่ก่อนคือเราทำ UI ก่อนนะครับก็คือได้200 เมกเปอร์ไฟล์นะครับซึ่งเราสามารถเบราว์ได้นะตามที่เราต้องการนะครับดังนั้นคุณดูนะหลักการมันจะเป็นหลายคนงงว่าอัปโหลดขึ้นไปแล้วธรรมดาเมื่อกี้เราทำในเครื่องเราใช่ไหมเราส่งภาพ bm.jpeg ไปยัง Google Gemini เลยใช่ไหมไม่ตรงกลางแต่นี่คือกลางคือสเตมิเป็นเลเยอร์ตรงกลางคราวนี้พอคุณต้องเอาภาพขึ้นมาที่สเตมิไอตัวที่คุณเอามาเนี่ยไฟล์อัปโหลดเนี่ยตรงนี้มันไม่ได้ภาพ UF เนี่ยอัปโหลดไฟล์เนี่ยไม่ได้เป็น JPEG มันเป็นสิ่งที่เรียกว่ามันเป็นสิ่งที่เรียกว่า binary ใช่มันไม่ได้ส่งJPEGขึ้นมาคาอยู่ที่ไหนสักที่มันส่งมานะครับดูนะดูคราวนี้พอเราอันนี้เสร็จนะครับเราก็เรามีเสร็จแล้วเนาะนี่คือโชว์ UI ละคราวนี้เราก็คือมีตัวที่ขึ้นมา Data ทุกอย่างในคอมพิวเตอร์มันเป็นสิ่งที่เรียกว่าไบต์เนาะนะครับไบต์ Data นะครับเท่ากับรันเราจะรับมาคุณเคยเห็นการเขียนอย่างนี้ไหมโคลอนแล้วก็ไบต์ไหมเคยเห็นการเขียนโคลอนไหมที่ใน list อย่างเช่นตัว x ใช่ไหมตัว x เป็น list คุณเขียนอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ว่า Python ยุคใหม่มันสามารถเขียนแบบให้รู้ได้ว่านี่คือ list อย่างนี้ก็ได้นะครับเด็กก็ list อย่างเงี้ยนะครับคือแบบว่าฟิกไว้เลยไม่ต้องให้ Python มันไปหาอีกทีว่า x คืออะไรอันนี้คือหลักการก็คือ type ของมันเป็น int นะครับbyte นะครับคราวนี้คุณก็มาดูว่าถ้านะครับถ้า uf นะครับis not none ก็คือถ้าไหมฮะถ้ามีนะครับลองดูไปได้ถ้ามีปุ๊บก็คือ byte นะครับ byte data เท่ากับอะไรเอา uf มา get uf นี่ก็คือ get value ก็คือ byte นั่นเองนะครับ byte ที่เราได้มาเราไม่ได้มาเป็น JPEG มันเป็น byte มาแล้วนะครับเราก็ต้องแปลงไปเป็น image ที่มาว่าทำไมเราถึงต้องใช้ Pillow ใช่ไหมก็คือเราต้องแปลง image นะครับก็คือเป็นไอ image ไอตัวข้างบนเนาะ dot openนะครับคราวนี้ตัวเนี้ยมันจะต้องใช้ลักษณะของlibrary อันนึงมาช่วยก่อนนะครับก็คือต้องอ่าน byte นะครับออกมาจาก byte data นะครับแต่ทำไม IO ใช้ก็คือเป็น byte ใช่ไหมbyte ตัวเนี้ยมันก็ต้องไอ image ของ Pillow มันต้อง open มันต้องเอา IO เนี่ยมาอ่านเข้าอีกครับได้เป็น image จบแล้วคราวนี้คุณสามารถที่จะ st.image เพื่อโชว์รูป bm ไม่ใช่เรียกวิดเจ็ตที่เป็น show image เดี๋ยวผมลองตัวนั้นดูก่อนเนาะนะครับปึ๊บ
นี้ใช่ไหมผมก็เบาเนาะนะครับแล้วก็ผมไปที่แอดมินคลิกก็สลิปคือไอเมจนี่คือตัว UI UI นะครับนี่คือเราภาพนี้มานะครับพอภาพนี้มาปุ๊บนะครับเราจะเราไงต่อนะครับเราก็คือเราจะเอา image ตัวเนี้ยไปใช้ส่งมาให้ตัว Gemini ใช่ไหมนะครับเราอาจจะพอเสร็จเนาะนะครับเราก็ได้เลยไหม response เมื่อกี้ใช่ไหมครับตัวนี้คุณยังผมยังไม่พูดถึงคือโมเดลมันถูกสร้างที่ตัว63ที่เราไปแก้เมื่อกี้ที่ตัว Gemini Pro 68ลายเมื่อกี้ใช่ไหมครับที่มันแก้เนี่ยตัวเนี้ยเห็นไหมตัวนี้มันเก็บไปที่คำว่า Session State Model เนาะนะครับตัวนี้นี่เราก็จะเรียกใช้เลยก็คือ response ก็คือนะครับโมเดลอยู่ที่ตัวตัวนี้มันสร้างเนาะก็คือ state dot model dot อะไรครับ generate content แล้วก็ tell me about อาจารย์เหมือนรอบของอาจารย์ต้องไปเรียกเซสชันมาก่อนว่าก่อนโมเดล generate content เพราะว่ามันมีตัวนี้ไม่โมเดลมันอยู่ที่ไหนคือมันถูกสร้างไว้โดยเป็บงานโค้ดนี้แล้วไงใช่ไหมอันนี้ก็คือ img ได้ป่ะนะครับนี่แล้วก็st ดอทง่ายๆไปโมเดลวงแค่ตรงสตรีมเมจไปเรียกเซสชันดอทเซสชันสเตทเพราะว่าโมเดลมันถูกสร้างที่เซสชันสเตทเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวดูก่อนนะครับมาไหมมายังมาแล้วเนาะแต่ว่าจริงๆคุณต้องไปดูว่าจริงๆแล้วไอ้ตัวเนี้ยมันอยู่ในไซส์บาร์ใช่ไหมนะครับแต่ว่าจริงๆไอ้ตัวอย่างของโค้ดเนี้ยมันเป็นโค้ดที่เป็นแชทใช่ไหมนะครับแล้วต้องดูว่าเราต้องเอามา reuse ก็คือความหมายคือเขาสร้างโมเดลเขาสร้างที่เป็นทัช74เนี่ยแต่ประเด็นคือเขาสร้างแล้วเขาเก็บเป็นตัวแปรชื่อโมเดลแต่ว่าเขามี session state เข้ามาเพื่ออะไรต้องไปดูเรื่องย้อนไปดูเรื่องเซสชันใช่ไหมที่มันนับเลขกันได้ไหมที่รีเฟซหน้าจอแล้วคีบไว้ถ้าไม่คีบโมเดลไว้แบบไม่ว่าจะรีเฟซอะไรมันก็ไม่รีเฟซเมื่อไหร่ก็ยังอยู่เห็นมันเท่ากับก็เลยก็เลยรียูสตัวนี้นั่นเองมาดูเคสนะครับเคสของตัวเป็น CSV ให้สำคัญนะครับเรามาเพิ่ม CSV ตัวหนึ่งผมลองทำนี่เพิ่มเนาะก็คือสมมติผมใส่นะครับผมเป็นอันนี้เป็นภาพใช่ไหมผมเอาต่อข้างล่างเนาะนะครับต่อข้างล่างผมเป็นโค้ดข้างล่างผมปรับหน่อยนี่นะเป็นชูสอะไรครับ CSV เนาะนะครับจะได้อ่านง่ายแล้วก็ตรงนี้ให้เป็นอะไร UF CSV นะครับนี่มีแล้วเนาะไม่ต้องใช้เอาไปหมดก่อนเอาง่ายๆก่อนอันนี้เป็นอะไรฮะ UF ไม่เป็นนันนะครับก็เฮ้ยอัปโหลดไฟล์อยู่ไหนUF เดี๋ยวนะUF นะครับคราวนี้มันต้องมีฟังก์ชันหนึ่งที่ต้อง convert byte เป็น data frame
มีหามาแล้วใช่นะครับ แล้วก็บุตเนาะแล้วก็ได้ DF จริงไหมคือเดิมทีมันไม่ได้ data frame อยู่แล้วนะครับคราวนี้เราเดี๋ยวผมลองเซฟก่อนปึ๊บที่ผมปิดไปก่อนเนาะไม่เอาละเป็นอันนี้ใช่ไหม set v ไหมครับ แล้วก็ผม bounce นะครับผมจะ bounce set v ก็คือตัวนี้แต่ว่าตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันเป็นพิเศษขึ้นมานิดนึงก็คือมันจะมีใช่ไหมตัว convert ตัวนี้อยู่นะครับซึ่งอยู่ในนี้เดี๋ยวผมซ่อนไว้นะครับซึ่งฟังก์ชันนี้นะครับอยู่ในตรงนี้เนาะผมแปะแบบตรงนี้เยอะมันเดี๋ยวนะมันนั้นนิดนึงอันนี้หามาเอาเป็นฟังก์ชันที่ต้องข้างในก็คือหาในเน็ตนะฮะมันก็คือจะหมายถึงว่าเนี่ยถ้าเกิดbyte data ใช่ไหมมันมีการ decode เป็นสตริงและ io dot string เมื่อกี้ io เปลี่ยน decode นี่เป็น data io แล้วก็ reset v ก็เสร็จนะครับนี่ต้องใช้แล้วก็ลองดูเซฟกันเดี๋ยวส่งให้อธิบายเข้าใจกันเบาเนาะไม่ทำไมสีมันแบบเป็นเนี้ยไหนเอาเหรอโอเคไม่ใช่เหรอเอามาแล้วโอเคครับเอานะปึ๊บต้องมีอะไร px import นะครับ pandas ใช่ไหม pandas ก็คืออยู่ไม่มี pandas นะครับนี่โอเคเห็นไหมมาแล้วนะครับนึกออกนะคือประเด็นคือถ้าเขาทำตรงนี้ให้เป็นแบบเหมาะกับไทยนั้นเลยมันจะไม่มีปัญหาตัวนี้คือนี้เราก็ต้องทำเองนะครับคราวนี้ประเด็นคือตัวเนี้ยตรงนี้เมื่อวานไปมาลองให้คุณดูเลยนะครับคราวนี้ประเด็นคือคุณจะส่งเป็นยังไงใช่ไหมก็คือพอเจอแล้วใช่ไหมครับนะคุณมาไลค์คือโชว์เหมือนอิมเมจใช่ไหมเมื่อกี้คุณก็レスปอนส์มันใช่ไหมคุณดูนะลองง่ายๆก่อนนี่คือ data frame เราส่งไปได้ไหมโดยภาพลงดูมันเออร์เลอร์นะว่ามันเออร์เลอร์อะไรนะครับสมมติว่าเราส่งไปเนี่ยถ้าคุณมีตรงนี้ได้คุณสามารถให้มันสรุป data frame ได้เลยจริงไหมให้วิเคราะห์แต่ละคอลัมน์ได้เลยเนี่ยนะครับว่าคุณอยากจะวิเคราะห์อะไรได้หมดเลยเนี่ยนะครับคอลัมน์หา period หาได้หมดเลยนะครับคราวนี้คุณก็เธอมี about the data frame เนาะอันนี้เป็นอะไร df ใช่ไหมครับดูนะได้ไหมนะปึ๊บมาปึ๊บเนี่ยมันบอกว่านะครับไม่สามารถสร้างอะไรได้นะครับเขาเรียกว่าบล็อกมั้งนะครับจะ expect block dict หรือว่า image นะครับแต่มันไปเจอ data frame มัน expect สิ่งหนึ่งที่พอจะลุ้นคือ expect dict dictionary แสดงว่าตัวเนี้ยถ้าเราส่ง dictionary ได้ก็จบใช่ไหมความหมายตรงนี้ครับถ้าเราเปลี่ยน df เป็น dict นะครับแสดงว่า df dict ก็คือเท่ากับ df ดอทอะไร to ป่ะ to dict ป่ะแต่ตรงนี้เดี๋ยวเขาใช้เป็นสตริงนะเดี๋ยวผมขอดูนึงนี้เนาะนะครับลองดูไปมองไม่ค่อยเห็นละไหนมีป่ะไม่ได้ใช่ป่ะอันล่าสุดป่ะแต่ตอนนี้เขาไม่ใช้อย่างนี้นะเขาเป็นอย่างนี้ครับเขาเป็นเหมือนเป็นพร้อมถามเลยแหละแต่เขาเป็นบวกสตริงฮะเขาใช้นี่เนี่ยเขาจะเนี่ย
Tell me about the data Tell me about the data frame นะครับ ของจริง ตั้งแต่แรกก็น่าจะได้ไหมไม่รู้นะนะครับลองดูปึ๊บอ๋ออ้าว พูดเกิน เอาน้อยๆหน่อยดิอาจารย์พิมพ์ประโยคนึงแล้วก็เป็นเอ้าไม่ได้ ไม่ใช่ มันคือ นี่คือเกินล้านใช่ไหมนะครับอันนี้ผมลองก่อนนิดนึงนะครับแสดงว่าได้แล้วใช่ไหมแสดงว่าได้ยังหรือว่าไม่แน่ ไม่ได้ เดี๋ยวตอบเป็นนะเนี่ยตอบเป็นเดี๋ยวนี้ ลบไปเหลือ5มัน เดี๋ยวดิเมาส์มันลื่นใจเย็น ถ้าปิดตัวนี้ถูกไหมมันก็ลื่นอย่างนี้ โหลื่นมากครับ มีทั้งหมดกี่โลเนี่ยเฮ้ยไม่เยอะนะ มันเกิน 8,000เองโอ้แต่ว่า แต่มันโทเค็นไงใช่ไหมมานะครับอะไรนะดีลีทนะครับไม่ก็ส่งไปทีละล้านนะส่งต้องตัดแล้วให้มันวิเคราะห์ต่อนะครับโอ้มันก็มันฟรีแต่เห็นผลเลยนะเนี่ยเราคิดว่าล้านมันเหมือนเยอะนะตอนแรกที่เราพูดกันนะล้านโอ้โหเยอะมากดูนะครับปึ๊บปิดกันนะครับเอาใหม่เนาะไปเซตยัง 1K เนี่ยครับเยี่ยมเลยอันนี้คือส่งครับ quarterly sale data สำหรับอะไรเนี่ยนะครับมีอะไรบ้าง